นี่คือภาพจริงจากภารกิจ Lightning Strike 2025 การซ้อมรบครั้งใหญ่ของกองทัพอากาศไทย F-16 Fighting Falcon ทะยานขึ้นเหนือท้องฟ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือโชว์พลังเครื่องยนต์เต็มกำลังเสียงคำรามสะเทือนภูเขานักบินไทยเข้าทดสอบยุทธวิธีใหม่ทั้งการบินระดับต่ำการหลบหลีกเรดาร์และการโจมตีเป้าจำลองแบบเรียลไทม์ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตาอย่างใกล้ชิดเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศภารกิจนี้ไม่ใช่แค่การฝึกแต่คือการแสดงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยต่อสายตาทั่วโลกนี่คือพลังของ F-16 ไทยเหนือเมฆและพร้อมปะก้องน่านฟ้าไทยทุกวินาที